วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะโค้ชอยู่ข้างนอกนะคะมาทำภารกิจนะคะจะส่งน้ำหอมให้กับลูกค้านะคะก็เลยมาแวะบอกเทคนิคพวกเราทุกๆคนเลยมาดูกันนะคะว่าใครจะมาก่อนนะวันนี้ขออนุญาตใช้เสียงเบานิดนึงนะแต่พลังงานเต็มแน่นอนโอเคไหมโอเคไหมคิดถึงทุกคนเลยเดี๋ยวขออนุญาตให้โค้ชแบ่งปันแป๊บนึงนะไหนใครมาแล้วแสดงตัวหน่อยนะคะเพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยเครื่องที่ถ่ายทอดสดอันเนี้ยมันจะไม่เห็นเลยว่าใครมาก่อนสวัสดีค่ะพี่สรินนาสวัสดีค่ะคุณปุ้ม APN เย่เย่วันนี้ต้องใช้เสียงเบานิดนึง อยู่ข้างนอกนะคะโค้ชอยู่ข้างนอกนะคะแต่ต้องรีบมาบอกเทคนิคเดี๋ยวกลัวจะดึกเกินไปนะมาเลยค่ะมาเร็วมาเร็วฝากอินไว้เพื่อนๆหน่อยนะคะฝากกดแชร์แล้วก็อินไว้เพื่อนๆหน่อยนะคะนะภาพชัดเสียงชัดใช่ไหมมาเร็วมาเร็วมาเร็วเดี๋ยววันนี้มาเร็วไปเร็วเค็มเร็วซ่อมเร็วเห็นผลเร็วเนาะภาพชัดเสียงชัดไหมคะพี่สรินดากับพี่พุ่มชัดไหมคะวันนี้สวยนะคะอุ้ยขอบคุณมากค่ะสีผมใช่ไหมชี้จ้าดเลยใช่ไหม วันนี้โค้ดเปลี่ยนสีผมมาใหม่นะคะชัดค่ะโอเคเยี่ยมเลยงั้นเดี๋ยวรอโค้ดสักครู่หนึ่งรอโค้ดแป๊บหนึ่งนะคะขอโค้ดแบ่งปันเพื่อนๆเราแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะตอนนี้จะ2 ทุ่มแล้วไล่เข้าตลอดเลย เดี๋ยวรอโค้ดสักครู่นะคะสวัสดีค่ะคุณรัตดาวันเย้มาเร็วมาเร็วฝากกดแชร์เลยนะคะเพื่อนๆเราจะได้เข้ามาดูกันด้วยเนาะมาเดี๋ยวนี้นะคะคอนเทนต์นี้สำคัญมากๆสำหรับใครที่ตั้งเป้าหมายแล้วมันยังไม่ถึงสักทีนะเดี๋ยววันนี้โค้ดมาบอกเทคนิคอีกทีนึงนะที่โค้ดทำแล้วมันได้ผลมากๆเลยนะคะเร็วซะด้วยนะถ้าอยากได้คอนเทนต์นี้แล้วแบ่งปันผู้คนแชร์ไปโลดแชร์โลดเลยนะคะแชร์แล้วค่ะโค้ดขอบคุณพี่รัตดาวันมากเลยนะน่ารักมากเลยเราแบ่งปันเนาะให้ใครหลายๆคนเนาะเขาจะได้มีชีวิตที่มีความสุขและดีขึ้นเหมือนพวกเรานะจ๊ะแป๊บนึงนะจ๊ะเดี๋ยวโค้ดขอบอกเพื่อนแป๊บนึงนะสดใสไหมวันนี้ชุดไม่สดใสแต่ผมสดใส โอเคไหมผมสดใสมากได้วันนี้เราอยู่กันวันที่8แล้วนะมีใครได้เอาเทคนิคที่โค้ดแบ่งปันไปใช้บ้างในทุกๆวันเลยไหนอยากรู้จังเลยมีไหมคะใช่ค่ะโค้ดน่ารักมากมาคนสวยผมสวยค่ะขอบคุณมากค่ะมาเดี๋ยวโค้ดใกล้จะเริ่มแล้วนะคะอีกแป๊บเดียวนะคะใช่ค่ะมันดีมากโอ้โหพี่ปุ้มขอบคุณมากนะคะชื่นใจอย่าวิเศษเลยนะคะแค่นี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะได้เอาไปใช้ใช่ไหมที่โค้ชแบ่งปันไปนะคะอยากให้เอาไปใช้นะอยากให้เอาไปใช้นะมา
เดี๋ยวโค้ชจะเริ่มแล้ว อันนี้นะคะมันเป็นเทคนิคส่วนตัวที่โค้ชเนี่ยใช้แล้วตัวเองเห็นผลนะคะ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเทคนิคส่วนตัวนะที่โค้ชใช้แล้วมันเห็นผลก็เลยมาแบ่งปันเพิ่มเติมนะคะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ลองไปใช้ดูว่ามันแมทหรือเหมาะกับคุณหรือเปล่านะแต่โค้ชจะย่นย่อเอาแบบเข้าใจง่ายนะคะมาให้พวกคุณเข้าใจได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าโค้ชเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นคนที่มีการศึกษาสูงนะจบม.6 เพียงแต่ว่าเป็นคนที่ดิ้นรนนะที่จะพัฒนาตัวเองให้เราแบบสำเร็จแบบก้าวกระโดดอะเรารู้ว่ามันต้องมีทางลัดแน่ๆแต่วันนี้เราเจอแล้วนะคะโค้ชก็เลยอยากมาแบ่งปันทุกคนให้แบบสำเร็จเร็วๆนะคะเหมือนโค้ชเป็นนะคะเพราะว่าอย่างน้อยคุณก็ต้องเป็นตำนานของครอบครัวคุณต้องเป็นตำนานของลูกคุณต้องเป็นตำนานของสามีหรือภรรยาคุณต้องเป็นตำนานของครอบครัวคุณต้องเป็นตำนานของใครหลายๆคนของนักเรียนของใครหลายๆคนที่เขารักแล้วก็ติดตามคุณนะคะตำนานในที่นี้อาจจะไม่ใช่ยิ่งใหญ่ในใจของคนมากมายนะคะแต่เพียงยิ่งใหญ่แม้แต่เพียงสักคนเดียวคุณก็ยิ่งใหญ่แล้วนะคะสวัสดีค่ะพี่พึ่งค่ะสวยอีกแล้วใช่ไหมคะสวยทุกวันเลย ขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่รัตวันนะคะมาเดี๋ยวนะคะสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวขออีก1 นาทีนะคะเดี๋ยวคุณจะเริ่มแล้วนะรีบตามเพื่อนเร็วค่ะใครที่กำลังนะไม่รู้จะทำยังไงดีนะไม่รู้จะทำยังไงดีจะเริ่มตรงไหนดีนะวันนี้นะคะเริ่มต้นที่การตั้งเป้าหมายเลยแป๊บนึงนะคะมาเราเริ่มกันเถอะโอเคไหมกับ3เทคนิคพิชิตเป้าหมายโดยใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะรอฟังนะคะพี่พึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงขอลีลาแป๊บนึงนะวันนี้นะคะคุณเคยเห็นไหมคะว่าวันนี้นักธนูนักยิงธนูหรือคนที่เป็นนักแม่นปืนเนี่ยมีสักครั้งไหมคะที่เขายิงไปมั่วๆซั่วๆโดยที่ไม่ได้ดูที่เป้าก่อนไม่มีถูกต้องไหมคะสวัสดีค่ะน้องหมูสวัสดีค่ะคุณปุ๊กกี้นะคะวันนี้นะคะไม่มีสักครั้งเลยนะคะที่เขาจะไม่ตั้งเป้าก่อนจริงไหมไทเกอร์วูดก็เหมือนกันนะคะวันนี้ถ้าไม่มีหลุมจะตีกอล์ฟยังไงคะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันล้วนแต่ว่าเราเนี่ยต้องตั้งเป้าก่อนเสมอก่อนที่เราจะออกสตาร์ททำในทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณต้องตั้งเป้าก่อนเสมอเข้าใจใช่ไหมคะสวัสดีค่ะพี่มิ้งค่ะสวัสดีค่ะพี่บอมออสเตรเลียสีผมใหม่ใช้ได้มากค่ะขอบคุณมากค่ะมานะโค้ชกำลังจะเริ่มเนื้อหาพอดีกำลังจะเกริ่นก่อนนะคะว่าวันนี้นะไม่ว่าอาชีพใดๆก็ตามนะคุณจะทำอะไรก็ตามคุณต้องตั้งเป้าหมายก่อนเสมอนะเมื่อเป้าหมายมาแล้วคุณจะมองหานะว่าเราจะทำแบบไหนนะมันถึงจะสำเร็จนะแต่วันนี้แต่ละคนก็มองหาเขาเรียกว่าระหว่างทางเดินอะไม่เหมือนกันบางคนบอกว่าเรื่อยๆไม่รีบนะในเป้าหมายที่อยากได้บางคนบอกว่าสัก60ก็แล้วกันค่อยถึงบางคนบอกว่าฉันรีบมากอยากติดสปีดเทอร์โบสมูทสปาร์ตนะคะอันนี้คุณมาถูกที่แล้วนะคะพี่มิ้งบอกสีผมโค้ชสดใสมาก นี่แหละค่ะมาเพื่อพวกเราเลยนะคะสวัสดีจ้าน้องคล้องจ๋านะกำลังจะเริ่มเลยนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเวลาคุณได้เป้าหมายแล้วเนี่ยต้องการให้มันไปเร็วแบบนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าคุณจะเดินตามสิ่งที่คนอื่นเขาบอกคุณมามันก็จะเป็นการเดินที่แบบไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าคุณมีความสามารถหน่อยคุณก็อาจจะวิ่งบ้างเดินบ้างแต่วันนี้สิ่งที่โค้ชจะมาบอกคุณนะคือการตั้งเป้าหมายนะโดยการใช้กฎของแรงดึงดูดซึ่งจะรวดเร็วสปื๊ดสปาร์ตสปู๊ดสปีดมากเลยนะคะเพราะเป็นอะไรที่โค้ชเนี่ยก็ใช้เองทุกคนได้ยินเสียงโค้ชชัดไหมคะได้ยินเสียงโค้ชชัดไหมเพราะว่ามันมีเสียงรอบข้างเยอะชัดไหมคะเดี๋ยวโค้ชจะได้เริ่มชัดไหมขอเช็คอีกทีหนึ่งชัดไหมคะสวัสดีค่ะคุณอายปิดบังไร้สาระใช่ไหมคะมา
มานะคะตอนนี้ฝากกดแชร์ก่อนนะคะได้ยินเสียงโค้ชชัดไหมคะโอเคคุณนัตตี้บอกชัดค่ะโอเคงั้นโค้ชจะเริ่มเลยนะคะเมื่อวันนี้นะคะคุณรู้แล้วว่าปลายทางหรือเป้าหมายที่คุณอยากได้เนี่ยในปีเนี้ยปี60เนี้ยเอาระยะ3เดือนนี้ก่อนให้คุณตั้งเป้าระยะสั้นก่อนนะคะชัดค่ะขอบคุณมากทุกคนคุณบอลบอกชัดค่ะนะคะโอเคเยี่ยมเลยชัดเจนที่เพิ่งบอกนะคะคุณระดาวันบอกชัดค่ะโค้ดเรียบร้อยสวัสดีค่ะคุณพุทธิพงศ์โค้ดกำลังจะเริ่มเลยนะคะหลังจากที่เราเนี่ยได้เป้าหมายแล้วโค้ดแนะนำว่านะคะปี60นี้เราตั้งเป้าหมายใหญ่ไว้แล้วถูกไหมแล้วก็เป้าหมาย6เดือนใช่ไหมคะแต่วันนี้สิ่งที่โค้ดกำลังจะบอกคุณให้คุณตามเป้าหมายระยะสั้นระยะ3เดือนก่อนเพื่อคุณจะได้วัดผลว่าสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายนี้มันจะสำเร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์โอเคไหมนะคะชัดเจนนะคะน้องหมูโอเคมาเราตั้งเป้าหมาย3เดือนเลยอย่างโค้ดยกตัวอย่างละกันบางคนนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจบางคนทำงานประจำอยู่สมมติว่าเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะตั้งเป้า3เดือนคุณอยากมีรายได้เท่าไหร่3เดือนเนี้ยคุณอยากได้กำไรจากการทำธุรกิจคุณเท่าไหร่คุณต้องตั้งเป้ามาเลยนะคะเขียนมาเลยค่ะว่าเป้าหมายฉันเนี่ยภายใน3เดือนนี้อยากมีผลกำไร1ล้านบาท10ล้านบาทอันนี้แล้วแต่คุณหรือคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะทำงานที่รับเงินเดือนอยู่อยากทำรายได้เพิ่มนะคะเขียนเลยค่ะว่าเป้าหมาย3เดือนเนี้ยคุณอยากมีรายได้เพิ่มเท่าไหร่ขอบคุณคุณพุทธิพงศ์ค่ะสีผมสวยฟุ้งฟิ้งจัง นะคะคุณเขียนเป้าหมายมาก่อนนะคะเมื่อคุณเขียนเป้าหมายแล้วให้คุณพูดกับตัวเองค่ะโดยใช้ประโยคคำถามว่าทำอย่างไรคุณถึงจะถึงเป้าหมายภายใน3เดือนเนี้ยที่คุณเขียนไว้แบบรวดเร็วนะเมื่อคุณพูดคำนี้ออกมานะคะจิตใต้สำนึกจะทำงานค่ะคำว่าทำอย่างไรเนี่ยมันเป็นประโยคนะคะที่ดึงดูดเรื่องราวที่เขาเรียกว่าคำตอบมาให้คุณกลับกันค่ะบางคนตั้งเป้าหมายแล้วถามว่าทำไมวะเนี่ยทำไมกูต้องตั้งเป้าขนาดนี้อุ้ยขอโทษนะคะหลุด นะคะคุณต้องพูดว่าทำอย่างไรคุณถึงจะถึงเป้าหมายนั้นโดยรวดเร็วที่สุดนะคะและจิตใต้สำนึกจะทำงานค่ะเชื่อมกับคุณว่าจะหาเหตุผลมาซัพพอร์ตให้คุณค่ะว่าทำยังไงคุณถึงจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้รวดเร็วโอเคไหมคะสิ่งที่คุณต้องทำข้อ1เลยนะคือคุณต้องตั้งเป้าหมายระยะสั้น3เดือนนี้คุณอยากเปลี่ยนแปลงหรือมีเป้าหมายยังไงนะคะอยากมีเป้าหมายยังไงบางคนเป้าหมายเปลี่ยนแปลงตัวเองสวยขึ้นอัพสวยอะไรอย่างนี้เป้าหมายแต่ละคนไม่เท่ากันเป้าหมาย3เดือนบางคนอยากแต่งงานนะคุณตั้งเป้าหมายนะคะแล้วคุณพูดกับตัวเองว่าทำอย่างไรคุณถึงจะถึงเป้าหมายภายใน3เดือนที่เราตั้งเนี้ยได้โอเคไหมเสร็จแล้วนะคะโค้ชจะให้เทคนิคเพิ่มเติมนะคะในสิ่งที่โค้ชทำนะคะครูรุ้งนะได้สอนว่าการทำดีมบอร์ดมันสำคัญมากๆนะการทำดีมบอร์ดนะคะมันคือหนึ่งในเขาเรียกว่า visualization นะคะคือการที่ทำให้เราเห็นภาพแล้วเราจะบางคนเนี่ยนึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จหรือมีเงินเป็นล้านหรือการแต่งงานมันนึกภาพไม่ออกเลยมันนึกภาพไม่ออกเลยฉะนั้นเนี่ยคุณก็ไปทำดีมบอร์ดเลยนะคะทำดีมบอร์ดมาเลยว่าเมื่อ3เดือนเนี่ยคุณได้เป้าหมายสิ่งที่คุณอยากได้คืออะไรบางคนอยากได้บ้านบางคนอยากได้รถบางคนอยากได้เงินนะคะให้คุณทำเป็นรูปภาพออกมาแปะค่ะทุกๆเช้าที่คุณตื่นมาให้คุณมองเห็นเลยนะหรือก่อนนอนก่อนคุณจะเคลิ้มหลับไปคุณก็เห็นภาพนั้นนะคะหรือคนที่ค้าขายอยู่อยากค้าขายดีนะคะก็ให้คุณนะคะไปก๊อปรูปที่คนเขาขายของดีๆหรือภาพที่เราขายของดีๆเอามาแปะไว้เข้าใจใช่ไหมคะสิ่งที่โค้ชพูดชัดเจนใช่ไหมคะหรือบางคนอยากมีคู่ครองดีๆนะคะคุณก็ไปเซิร์ชนะรูปที่มันแบบคู่รักแบบฮันนีมูนกันอะไรอย่างเงี้ยคุณไปเซิร์ชแล้วแปะไว้นะบางคนตั้งเป้าจะไปต่างประเทศก็ให้คุณเอารูปต่างประเทศมาแปะไว้ในประเทศที่คุณชอบคุณจะไปที่ไหนบ้างให้คุณเซิร์ชไว้เลยนะตั้งเป้าหมายเสร็จคุณทำดรีมบอร์ดนะคะให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายที่คุณอยากได้บางคนตั้งเป้าหมาย3เดือน10ล้านเนี่ยคุณก็ทำเลยค่ะเป็นรูปเงินนะเป็นรูปเงินเป็นรูปธุรกิจคุณเนี่ยล้อแม็กของคุณเนี่ยคนเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคนแน่นร้านล้อแม็กเราเลยนะคะเราก็ต้องเอาภาพแบบคนมาต่อแถวให้มันต่อแถวแล้วก็เอาเป็นรูปร้านเรามาแปะอยู่ข้างหน้าแล้วคนต่อแถวมาทำร้านเรามาเข้าร้านเราเข้าใจสิ่งที่โค้ชพูดใช่ไหมคะมันง่ายๆมากเพราะอันเนี้ยเมื่อเราเห็นภาพนะคะภาพเนี้ยมันจะถูกเขาเรียกว่าประทับประทาบค่ะเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราแล้วมันจะดึงดูดเรื่องราวแบบนั้นเข้ามาหาเราได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นอันนี้โค้ชให้เคล็ดลับแล้วนะหลังจากที่คุณตั้งเป้า3เดือนคุณถามตัวเองว่าทำอย่างไรเพราะว่าคุณจะได้มีแมปนะคะหรือแผนที่ในการเดินทางไปถึงเป้าหมายนั้น2นะเทคนิคแบบรวดเร็วอีกข้อหนึ่งนะคะเขาเรียกว่า 1.2 นะ 1.2 ยังอยู่ในข้อ1อยู่นะ 1.2 คือคุณต้องทำดีมบอร์ดนะคะให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายคุณ
อันเนี้ยสิ่งที่โค้ชชอบทำคือทั้งมือถือและรูปนะโค้ชจะติดเป็นเป้าหมายที่โค้ชจะทำทั้งหมดเลยนะเป้าหมายที่โค้ชอยากได้นะโค้ชจะใส่ไว้ในมือถือในสิ่งที่โค้ชต้องมองเห็นภาพพื้นหลังเราคุยกับคนไหนบ่อยสมมติอันนี้นะคะเป็นเดี๋ยวโค้ชให้ดูแล้วกันนี่ของโค้ชนะคะอันนี้แล้วกันให้ดูก่อนนี่เดี๋ยวให้ดูของโค้ดนะคะมันเป็นภาพพักหน้าจอคุณเห็นไหมคะ100 ล้านบาทอันนี้นะคะในK-Bank เนี่ยของโค้ดเนี่ยจะเป็นรูปภาพพื้นหลังจะเป็นรูปของลูกนะคะโค้ดก็จะทำเป้าหมายของโค้ดไว้เห็นไหม100 ล้านบาทเป็นภาพที่เวลาเรากดภาพหน้าจอขึ้นมามันก็จะเห็นแต่ละคนมีเป้าหมายไม่เหมือนกันนะคะเราเอาเป้าหมายเราเนี่ยให้เราเห็นบ่อยๆยิ่งเห็นบ่อยๆนะและรู้สึกว่าฉันถึงแน่เลยฉันได้แน่นอนอย่างเงี้ยนะมันยิ่งรวดเร็วโอเคไหมคะโอเคไหมคะที่รักทันเนาะนะอย่าลืมนะคะไปเอารูปนะสิ่งเป้าหมายของคุณที่คุณอยากได้เอามาแปะให้เยอะๆในรูปมือถือนะในวอลเปเปอร์นะพยายามค้นหาหลักฐานก่อนนอนนะเป็นภาพที่คุณนะที่มันนำไปสู่เป้าหมายคุณไม่อนุญาตนะคะให้ตัวคุณเนี่ยไปดูเรื่องลบๆนะในฟีด Facebook หรือ LINE เพราะว่าเดี๋ยวนี้โหข่าวเชิงลบมันมาเยอะมากนะคะเมื่อคุณเสพเรื่องลบอย่างเงี้ยมันทำให้เป้าหมายคุณช้าอันนี้นะโค้ชบอกสำหรับคนที่อยากให้ถึงเป้าหมายเร็วๆแต่ใครที่ไม่รีบนะคะก็ไปตามสเต็ปปกติเรื่อยๆนะค่อยๆใช้กฎแรงดึงดูดนะลองใช้ดูวันละนิดจิตแจ่มใสนะใช้เร็วเห็นผลเร็วเชื่อเร็วเห็นผลเร็วโอเคไหมคะสวัสดีจ้าน้องหญิงยุ้ยเย้มานะโค้ชเพิ่งเริ่มเนื้อหาไป1 ข้อเอง มาโอเคไหมคะมาหัวข้อที่2นะคะหัวข้อที่2เลยมาเทคนิคที่2แป๊บหนึ่งนะเทคนิคที่2นะคะคือการที่คุณนะสำคัญมากๆเลยนะข้อนี้คือคุณต้องหามาสเตอร์มายด์ค่ะหรือกัลยาณมิตรหรือกลุ่มเพื่อนคุณที่เขาเป็นพลังในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นเช่นกัลยาณมิตรที่เป็นพลังบวกด้วยกันเช่นคนในกลุ่มนี้ใช้ได้นะคะไม่ต้องไปบอกเพื่อนร่วมงานคนที่อิจฉาอะไรเงี้ยไม่เอานะคนดับฝันไม่เอาคนดับฝันที่เวลาเราจะทำอะไรอย่าทำเลยเยอะไปอย่าทำเลยไม่ดีหรอกอย่าทำเลยเบาๆก็พออย่าทำเลยแกทำอะไรไม่สำเร็จหรอกเดี๋ยวสักครู่นะคะคนแบบเนี้ยอันเนี้ยไม่เรียกมาสเตอร์มายด์พูดง่ายๆคือกัลยาณมิตรของคุณคุณหากัลยาณมิตรเนี่ยดูโค้ดก็ได้เขาบอกว่านะคะในหนังสือเล่ม 1เขาเขียนไว้ว่าวันนี้นะคะ1 ใน 5คนที่เราคบเนี่ยหรือเราติดตามเขาเนี่ย3 ใน 5เป็นยังไงคุณจะเป็นคนแบบนั้นฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้นะคะคนที่คุณฟอลโล่เขาเนี่ยเป็นคนที่ขี้เหล้าเมายาสักคุณสักแน่นอน ขี้เหล้าเมายาสักนะไม่ทำมาหากินนะเราเป็นแบบนั้นเลยแต่ถ้า3 ใน 5คนที่เราคบเป็นคนทำมาหากินนะเป็นคนที่เป็นแสงสว่างให้กับคนเป็นคนขยันเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จ 90% เลยโอเคไหมอันนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องรู้เลยนะคะว่าคุณต้องหามาสเตอร์มายด์หรือคนที่คุณฟอลโล่อยู่นะบางคนไปฟอลโล่ดาราเอาเลิกกันแล้วเหรออย่างนี้นะคะ ชีวิตเราก็จวนเจียนแล้วนะคะอันนั้นนะโอเคไหมหามาสเตอร์มายด์นะคะกลุ่มกัลยาณมิตรที่ติดตามโค้ชในนี้ก็ได้ในครอบครัวเราก็ได้คุณนะคะสามารถไปแอดเพิ่มนะคะครูรุ้งครูบัณฑิตนะคะซึ่งเป็นอาจารย์ของโค้ชเองนะคะก็จะทำให้คุณมีชีวิตที่สำเร็จแบบง่ายเหมือนกันโอเคไหมคะนัตตี้บอกเยี่ยมเลยโอเคไหมอย่าลืมข้อนี้สำคัญมากเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้นะก็คบเพื่อนแบบพากันปลายป่วงอะค่ะ เข้าใจใช่ไหมคะเพื่อนชวนกินเหล้าเอาชนเพื่อนชนทุกวันเลยนะคะชีวิตไม่ไปไหนเลยนะคะ30 ปีผ่านไปทำไมกูไม่มีอะไรเลยอุ้ยเสียงซาวด์แท็กอีกแล้วนะคะนะฉะนั้นเนี่ยเลือกใหม่นะถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตภายในปี60นี้เอาแบบ3 เดือนได้ผลลัพธ์ต้องเชื่อสิ่งที่โค้ชบอกคุณนะโอเคไหมวันนี้นะคะถ้าคุณฟังตั้งแต่วันที่1มาจนถึงวันที่8เนี่ยคุณจะรู้วิธีการเชื่อมต่อกับจักรวาลแล้วแต่วันนี้เนี่ยโค้ชจะบอกคุณนะในเทคนิคข้อที่3เลยสวัสดีจ้าเพื่อนปุ้งจ๋าคุณยาวัยนีนะเหมสรามาดบอกว่าคุณนัตตี้มาสเตอร์มายด์ผมครับเยี่ยมเลยครบบัณฑิตใช่ค่ะครบคุณบัณฑิตครบโค้ชบัณฑิตครบอาจารย์บัณฑิตเลยค่ะเยี่ยมมากๆเลยคุณลิสกี้มอไซค์เย่มาช้านิดหน่อยครับกำลังรับตังค์จากลูกค้าครับรับตังค์ทุกวันนู้เย่
คุณเห็นไหมดีใจจังเลยเขาบอกว่าเขารับคุณลิสกี้มอไซค์บอกว่ามาช้านิดหน่อยครับกำลังรับตังค์จากลูกค้าครับรับตังค์ทุกวันครับตั้งแต่ฟังโค้ดมาโอ้ยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโอ้ยมีความสุขมีความสุขเห็นไหมเห็นไหมแน่น้องนัตตี้นะเขาแซวกันจะเป็นแฟนกันใช่ไหมคะคุณนัตตี้กับคุณยาไวบอกว่ายาไวก็มาสมัยหนูค่ะเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยน้องหมูบอกโอเคเลยค่ะโค้ดนะคะพี่รัตวันบอกบ้านคนโปรดจักรวาลค่ะเยี่ยมเลยค่ะพี่รัตวันค่ะนะพยายามตามให้ครบครับได้เลยคุณยาไวนีไปตามนะวันที่1ถึงวันที่8เนี่ยโค้ดได้แบ่งปันนะวิธีการเคลียร์จิตหลายๆอย่างนะเข้ามาแล้วทำให้คุณเนี่ยเปิดรับการฟังได้แบบชัดเจนและเห็นผลนะโค้ดการันตีนะคะว่าคุณอยู่กับโค้ด21 วันชีวิตคุณก้าวกระโดดอย่างแน่นอนเลยนะคะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น 100% นะคะข้อที่3นะคะเมื่อคุณตั้งเป้าหมายแล้วคุณคุยกับจักรวาลคุณมีรูปภาพแล้วคุณหามาสเตอร์มายด์แล้วสิ่งที่คุณต้องรู้อย่างหนึ่งบางคนนะคะเมื่อตั้งเป้าหมายบอกจักรวาลฉันอยากจะสำเร็จนะเป็นคนที่สวยและรวยมากที่สุดภายใน3 เดือนเนี้ยฉันขอยอดขายฉัน10 ล้านบาทแต่สิ่งที่คุณทำนะคะคือการที่คุณไม่เชื่อใจจักรวาลหมายความว่ายังไงคะเฮ้ยผ่านไปเดือนนึงแล้วยังขายอะไรไม่ได้เลยเนี่ยจริงเหรอวะกฎแรงดึงดูดมีจริงเหรอวะสิ่งที่คุณคิดแบบนั้นออกมานะคะคุณไม่เชื่อใจในพลังงานจักรวาลที่คนอื่นเขาใช้กันแล้วเห็นผลนะคนสำเร็จระดับโลกทุกคนเขารู้กฎของแรงดึงดูดค่ะคนสำเร็จระดับโลกทุกคนใช้กฎแรงดึงดูดค่ะคุณไปลองอ่านวิถีชีวิตเขาได้นะคะหลายๆอย่างหลายๆสิ่งเป็นหลักฐานยืนยันนะคะให้คุณได้รู้ชัดเลยว่าเขาใช้กฎของแรงดึงดูดแล้วสำเร็จกันง่ายดายเพียงแต่เราไม่รู้ฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่คุณต้องทำเมื่อคุณตั้งเป้าหมายแล้วคุณเขียนดีมบอร์ดแล้วนะคะคุณหามาสเตอร์มายด์แล้วคุณต้องเชื่อใจจักรวาลค่ะว่าจักรวาลเนี่ยเขามอบให้คุณอย่างแน่นอนเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นคุณต้องรู้จักการปล่อยวางค่ะตั้งเป้าหมายกับคาดหวังไม่เหมือนกันนะที่รักตั้งเป้าหมายนะกับคาดหวังไม่เหมือนกันบางคนเอามาทับซ้อนนะคะแล้วอย่างนี้จะตั้งเป้าหมายทำไมกับคาดหวังยังไงคืองงนะคะการตั้งเป้าหมายคือการตั้งนะคะเขาเรียกว่าตั้งให้คุณเนี่ยโฟกัสไปยังเป้าหมายของคุณได้ถูกนะการคาดหวังคือมันจะได้ไหมวะมันมีความลังเลสงสัยนะความคาดหวังเนี่ยเข้าใจใช่ไหมคะสวัสดีค่ะคุณธิดายาภาสวัสดีจ้าน้องก๊อฟจ๋าแก้ข่าวคุณยาไว้บอกว่าผมเป็นแค่มาสเตอร์มายด์ครับผมมีภรรยาแล้วครับโอเคงั้นขอโทษด้วยนะคะสวัสดีจ้าน้องก๊อฟจ๋าสวัสดีจ้าน้องอ้อมจ๋าข้อ3แล้วลูกสวัสดีจ้าน้องแอนเมื่อกี้ต่อนะคุณตั้งเป้าหมายนะคะแล้วคุณเชื่อใจว่าจักรวาลกำลังจัดเรียงสิ่งที่คุณต้องการมาให้เพียงแต่คุณต้องรักษาระดับของความรู้สึกอารมณ์ฟีลลิ่งและความสุขของคุณในทุกๆวันเสมือนคุณได้เป้าหมายนั้นแล้วนะคะเมื่อคุณแสดงอารมณ์แบบนี้เข้ามาแน่นอนนะคะจักรวาลกำลังดึงดูดมาให้คุณจักรวาลกำลังดึงดูดมาให้คุณตามแรงที่คุณปรารถนาอย่างแรงกล้าและความรู้สึกมีความสุขของคุณยิ่งคุณมีความสุขนะคะแล้วคุณเสมือนการเป็นว่าคุณได้เป้ามาแล้วนะคะเหมือนเมื่อกี้นะคะคุณพี่รัตดาวันนะพี่รัตดาวันบอกว่า3 เดือนนี้มียอดขาย10 ล้านบาทนะคะพี่รัตดาวันต้องสมกันเป็นเลยว่าคนที่ได้10 ล้านต้องเดินใหญ่อารมณ์ฟีลลิ่งเวลาเดินเนี่ยยิ่งนะคะเราคอนโทรลอารมณ์ความรู้สึกได้นะระยะเวลา3 เดือนนี้มันอาจจะมาเร็วกว่าก็ได้แต่ถ้าเราขึ้นลงเข้าใจใช่ไหมกดอินกดเอาผีเข้าผีออกนะคะเดี๋ยวอารมณ์ดีเดี๋ยวหงุดหงิดเดี๋ยวอารมณ์ดีเดี๋ยวคิดได้เดี๋ยวคิดไม่ได้อาจจะช้าบ้างนะแต่เรายังดึงสตินะอย่างเงี้ยก็ถือว่า50 60 70%นะคุณจะเห็นผลเร็วกับผลลัพธ์นะคะแต่จะช้าเลยนะสำหรับคนที่เขาเรียกผีเข้าอย่างเดียวโกดอินผีไม่ออก คือคนที่งุนหงิดปุ๊ดปี๊ดปุ๊ดป๊าดอย่างนี้นะคะอย่างเงี้ยจะสำเร็จช้านะคะคุณก็ไม่ต้องแปลกใจทำไมฉันตั้งเป้าแล้วไม่ได้วะทำไมคนอื่นเขาได้กูไม่ได้วะอิจฉาด้วยหนักเลยอย่างนี้ถ้าคุณส่งสัญญาณแบบนี้ออกไปคุณไม่เชื่อใจจักรวาลแปลว่าคุณcancel ค่ะคุณมิรับค่ะคุณไม่เชื่อใจค่ะวันนี้คุณแสยะยิ้มนะโค้ชชอบพูดคำนี้คุณแสยะยิ้ม ให้อีกคนหนึ่งคุณคิดว่าเขาจะยิ้มให้คุณด้วยความชื่นมื่นไหมคะไม่มีทางค่ะวันนี้นะการที่คุณจะได้รอยยิ้มเฮ้ยรักเธอว่ะ
แบบเต็มชื่นมื่นอย่างเงี้ยคุณก็ต้องชื่นมื่นกับจักรวาลเหมือนกันนะคะคุณไปย้อนดูคลิปโค้ดนะวันที่1ถึงวันที่8นี้นะคะดูบ่อยๆได้เลยพี่ธิดายาพาบอกว่าชอบค่ะชัดเจนฟังเข้าใจง่ายกันเองมากค่ะเยี่ยมเลยใช่เพราะว่าโค้ดเนี่ยก็เป็นคนคือต้องบอกว่าตอนนี้พยายามศึกษาภาษาอังกฤษนะคะจบม.6 นะไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่าพยายามเรียนรู้นะเพื่อพัฒนาตัวเองแล้วก็เข้าใจว่าหลายๆคนนะในประเทศเราอาจจะยังไม่ค่อยคล่องภาษาอังกฤษโค้ดพยายามจะแปลให้แบบเป็นไทยที่เข้าใจง่ายนะแบบภาษาบ้านๆแบบกันเองอ่ะนะคะเราต้องคอนโทรลอารมณ์ใช่แล้วค่ะพี่ระดาวันน้องอ้อมบอก3เดือนนี้ยอดขายทะลุเป้าไปเที่ยวมาลดีฟกับครอบครัวสโตนโทฟูเยี่ยมไปด้วยกันจ้านะน้องก็บอกว่าภายใน3เดือนจะมียอดขาย6ล้านบาทและเที่ยวต่างประเทศกับโค้ชสิตาเยี่ยมไปเตรียมบิกินี่เลยนะลูกนะแล้วที่สำคัญอย่างที่โค้ชบอกนะคะวันนี้แกนของการทำงานของกฎแรงดึงดูดนะคะคือการที่คุณต้องรักษาอารมณ์ feeling เสมือนกับคุณได้เป้าหมายที่คุณต้องการแล้วอันนี้เข้าใจง่ายใช่ป่ะเพราะว่าวันนี้นะคะต่อให้คุณเขียนเป้าหมายคุณทำดีมบอร์ดนะคุณพูดคุยกับมาสเตอร์มายด์แต่อารมณ์ฟีลลิ่งคุณมันขุ่นมัวมันไม่ไปนะเข้าใจใช่ป่ะคือเหมือนคุณทำภาคทฤษฎีเก่งอะแต่ปฏิบัติไม่ผ่านอะเข้าใจใช่ไหมคะสิ่งที่โค้ชบอกคุณมันคือทางลัดนะอันนี้คือแก่นเลยโค้ชจะบอกให้นะถ้าไม่เชื่อต้องไปฟังครูรุ้งนะครูรุ้งเนี่ยสรุปไว้ชัดเจนมากนะคะในเรื่องของการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะครูรุ้งจะย้ำเสมอว่าคิดให้น้อยสนุกให้มากเพราะอะไรคะเพราะกฎของแรงดึงดูดเขาชอบแบบนั้นจักรวาลเขาชอบแบบนั้นค่ะคุณจักรวาลชอบความสุขค่ะจักรวาลชอบความสนุกค่ะจักรวาลชอบความตื่นเต้นค่ะจักรวาลชอบการขอบคุณค่ะจักรวาลชอบคนกตัญญูค่ะจักรวาลชอบคนที่มีความสุขค่ะจักรวาลชอบคนยิ้มเก่งๆโอเคไหมชัดเลยครับคุณยาวัยนีเยี่ยมเลยนะเดี๋ยวโค้ชสรุปให้ฟังอีกนะคะจบแล้วนะ เดี๋ยวโค้ชสรุปให้ฟังนะคะ3หัวข้อนะคะคือ3เทคนิคพิชิตเป้าหมายโดยใช้กฎของแรงดึงดูดนะข้อ1คือคุณต้องตั้งเป้าหมายภายใน3เดือนนี้นะคะพร้อมกับคำถามว่าทำอย่างไรคุณถึงจะถึงเป้าหมายนั้นนะคะและทำดีมบอร์ดด้วยนะหารูปประกอบนะคะที่มันเป็นผลลัพธ์ที่คุณอยากได้เข้าใจใช่ไหมคะข้อ2ค่ะคือการหามาสเตอร์มายด์ค่ะคือกัลยาณมิตรนะคะมาช่วยซัพพอร์ตความคิดมาช่วยดูแลการมาเป็นลมใต้ปีกนะครูรุ้งชอบพูดโค้ชชอบคำนี้มาเป็นลมใต้ปีกพยุงกันขึ้นพยุงกันบินนะโอเคไหมสิ่งที่3นะคะคือคุณต้องเชื่อมั่นในจักรวาลค่ะคุณไม่ต้องไปกังวลเลยว่าจักรวาลจะให้ฉันเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะจักรวาลให้แน่นอนมันอยู่ที่คุณค่ะวันนี้ถ้าคุณเข้าใจแก่นของจักรวาลคือคุณต้องรู้สึกดี feel good มีความสุขยิ้มเก่งๆนะคะมองไปที่เป้าหมายคุณฟินมองไปทางไหนก็โอ้ยมีแต่คนยิ้มให้ฉันเงินมีเท่าไหร่ก็โอ้ยรู้สึกดีนะไม่ว่าคุณจะเปิดมาเจอสถานการณ์อะไรพระเจ้าหรือจักรวาลกำลังพิสูจน์คุณอยู่ค่ะว่าคุณคู่ควรที่จะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณอยากได้หรือเปล่าบางคนนะมีเงินในกระเป๋า100ถอนหายใจคุณต้องปรับใหม่ค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ย100มันแค่ตรงนี้แต่อีกไม่นานหรอกนะในนี้มันจะมีเป็นล้านเอาแบบนี้มากระแทกมันโอเคไหมขอบคุณคุณยาวัยนีค่ะสรุปไว้ให้เรียบร้อยเลยนะข้อ3คุณต้องเชื่อมั่นในจักรวาลนะที่สำคัญคุณอย่าลืมใช้แก่นนะหรือหัวใจของการทำงานของกฎของแรงดึงดูดนั่นคืออารมณ์ feeling ที่คุณต้องรักษาระดับความสุขของคุณในทุกๆวันรักษาความสนุกในทุกๆวันเลยนะแล้วคุณนะคะจะพบกับสิ่งมหัศจรรย์นะบางคนอย่างโค้ชดีกว่าโค้ชนะคะเกิดสิ่งมหัศจรรย์โดยการใช้กฎของแรงดึงดูดเพียงแค่1เดือนนะคะโค้ชสร้างรายได้7 หลักจากกฎของแรงดึงดูดนะคะ100%โค้ชไปเรียนหลักการทฤษฎีอะไรมามากมายนะคะเรียนให้เราเก่งเรียนให้เรามีพลังเรียนให้เรากล้าเรียนให้เราสู้เรียนให้เราบุกเบิกโค้ชเรียนมาหมดแล้วนะคะแต่วันนี้นะคะสิ่งที่โค้ชรู้ทั้งหมดเลยมันง่ายขึ้นมากนะคะเมื่อเราเจอกฎของแรงดึงดูดคุณจงเชื่อนะคะว่าคุณทุกคนมีดีคุณเนี่ยคือคนพิเศษของจักรวาลค่ะคุณคือคนพิเศษของจักรวาลนะคะคุณคือคนที่คุณคู่ควรนะที่จะได้ในเป้าหมายที่คุณอยากจะได้โอเคไหม
100 บาทคือล้านบาทค่ะโค้ชใช่แล้วค่ะพี่รัตดาวันเชื่อค่ะเทหมดหน้าตักค่ะเย่เย่เย่พี่ดิดายาภาบอกฟังแล้วขนลุกมีพลังเลยนะเยี่ยมเลยพี่ยาวัยนี้บอกว่าขอบคุณโค้ชสิตามากๆครับแล้วเหล่ามาสเตอร์มายดีๆทุกท่านด้วยครับน่ารักมากเลยเห็นไหมเรามาเป็นลมใต้ปีกกันนะน้องหญิงยุ้ยบอกอ้ายฟินเชื่อมั่นในจักรวาลใช่แล้วนะคะเชื่อมั่นเถอะค่ะว่าวันนี้นะสิ่งที่โค้ชบอกคุณไม่ได้คิดจะมาเอาอะไรจากคุณโค้ชนะได้แล้วโค้ชอยากให้ทุกคนได้ด้วยนะคะในวันนี้นะโค้ชบอกเทคนิคเพิ่มอีกข้อหนึ่งแล้วกันในกรณีที่บางคนมีหนี้มีสินแล้วรู้สึกว่าจะให้พี่รู้สึกดีได้ไงในเมื่อพี่มีหนี้อยู่นะคะวันนี้นะคะไม่ได้ให้พี่เขาเรียกอะไรไม่ได้ให้พี่ต้องเขาเรียกว่าอะไรเสแสร้งแกล้งทำแต่วันนี้นะคะปัญหาที่เรามีทั้งหมดจะจบลงได้นะคะถ้าพี่เปลี่ยนเส้นทางค่ะเปลี่ยนเส้นทางใหม่ค่ะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ให้พี่ลืมนะปัญหาแต่วันนี้การที่เรามีปัญหามาแล้วเราคิดได้แต่เรื่องเนี้ยเราออกจากตรงเนี้ยไม่ได้อะเราแค่เอาปัญหาเนี้ยกองไว้ข้างๆตัวค่ะไม่ได้ทิ้งนะเหมือนหมาอยู่ข้างๆกันแต่เราไม่ได้มองโอเคไหมเราไปมองตรงอื่นแทนเราไปมองเป้าหมายใหม่แทนนะคะหยุดมองปัญหาและไปมองเป้าหมายใหม่นะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราโฟกัสมีนี่เครียดโว้ยใบตังนี่มาคุณยิ่งดึงดูดนี่มาแต่กับการคุณมองหาว่าทำอย่างไรเราจะมีรายได้1 ล้านบาทภายใน3 เดือนคุณไม่ต้องคิดเลยว่าคุณจะหมดหนี้ไหมในกรณีบางคนมีหนี้ไม่ถึงล้านในกรณีบางคนมีหนี้10 ล้านถามว่าโค้ชเป็นคนมีหนี้ไหมมีค่ะแต่โค้ชเชื่อว่าไม่นานค่ะมันก็หมดไปนะเพราะเรารู้กฎของแรงดึงดูดโค้ชไม่เคยเครียดเลยเรื่องหนี้นะคะแต่เมื่อก่อนไม่เป็นนะแต่พอรู้จักครูรุ้งเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะฟังไปทำสีผมไปมีโค้ชเป็นไอดอลพี่มิงน่ารักจังเลยพี่ปูสวัสดีค่ะเยี่ยมยอดมากค่ะเอาไปทำนะพี่ยาวัยนี้บอกและผมจะส่งต่อสิ่งดีให้กับผู้คนเยอะๆครับเรามาเป็นคนโปรดของจักรวาลด้วยกันยินดีเลยค่ะคุณลิกกี้มอไซค์บอกว่าเป้าหมายของผมขอกำไรเดือนละ100,000 บาทก็พอปกติผมได้กำไรต่อเดือน 60,000 ถึง 70,000 บวก 70,000 บาทหักค่าใช้จ่ายขอให้เป็นจริงเชื่อมั่นนะคะเชื่อมั่นโค้ชเชื่อมั่นว่าคุณลิกกี้เดือนนี้เปลี่ยนแปลงแน่นอนคุณใช้หลักการโค้ชนะเราได้เรื่องราวดีๆมาบอกโค้ชนะคะสวัสดีค่ะคุณ thank you ชัดรัชชนชันอ่านยังไงนะอ่านผิดขออภัยนะคะนะคะโค้ชมั่นใจนะว่าสิ่งที่โค้ชบอกคุณไปมันเป็นอะไรที่ใช้ได้จริงแล้วมันเป็นอะไรที่ฟังแล้วเข้าใจง่ายเพราะโค้ชเนี่ยกันกองมาให้คุณแล้วโค้ชเป็นคนที่เวลาบอกอะไรใครแล้วคนจะเข้าใจง่ายแล้วโค้ชหวังว่าสิ่งที่โค้ชปรารถนาดีทั้งหมดนะคุณจะได้รับมันไปแล้วคุณได้ใช้มันเลยแล้วคุณได้มีความสุขเลยอย่างน้อยๆสิ่งที่คุณจะได้จากโค้ชนะคะเป็นสิ่งที่ทุกคนทั่วโลกเขาไขว่คว้าหากันค่ะคือความสุขคุณได้แน่นอนนะคุณได้มันเดี๋ยวนี้ด้วยโอเคไหมอย่าลืมติดตามนะคุณรัชชนจันทร์โอเคคุณรัชชนจันทร์ใช่ไหมคะคุณรัชชนจันทร์โอเคนะคะยินดีต้อนรับมาช่วงโค้ชจะจบพอดีคุณไมซี่ใหม่สวัสดีจ้าน้องใหม่โค้ชจะจบคลิปพอดีเลยเดี๋ยวย้อนดูนะโอเคไหมนะเพื่อนโค้ชมารอนานแล้ว โค้ชก็ไลฟ์สดเพลินนะรักพวกเราทุกคนนะคะปรารถนาดีสุดหัวใจนะให้คุณมีชีวิตที่ดีให้คุณเป็นตำนานของลูกคุณให้คุณเป็นตำนานของครอบครัวคุณให้คุณเป็นตำนานของลูกศิษย์คุณให้คุณเป็นตำนานของทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณอยากได้นะคะรักและปรารถนาดีจริงๆคุณบอลเคลียร์บอกรวยคุณยานีไว้บอกเชื่อมั่นสุดๆครับน้องอ้อมบอกว่ามีความสุขตลอดที่ได้ยินเสียงโค้ดว้าวสุขใจนะคะเลิฟยูทุกคนนะวันนี้ส่งทุกคนไปทำภารกิจชีวิตนะคะภารกิจที่มีความสุขและสนุกนะคะยิ้มกับทุกๆสิ่งนะคะไม่ว่าพระเจ้าจะพิสูจน์อะไรเรามาจงยิ้มแล้วบอกว่าแม่จะพิสูจน์ฉันแล้วสิโอเคไหมแม่จะพิสูจน์ฉันแล้วสิไม่หวั่นไหวหรอกนะรู้แหละว่ามาพิสูจน์ยังไงก็มั่นใจว่าไปถึงอยู่แล้วโอเคไหมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นโอเคนะเลิฟยูทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามเลยขอบคุณนะจ๊ะน้องพ้องขอบคุณนะน้องไม้เดี๋ยวมาดูย้อนหลังนะลูกนะน้องอ้อมขอบคุณนะคุณบอลเคียร์ขอบคุณค่ะพี่ยาวัยนีขอบคุณค่ะคุณรัชชนจันทร์ขอบคุณนะคะเดี๋ยวโค้ชไปแล้วนะคุณลิกกี้มอไซค์ลิกกี้พ่วงข้ามได้แน่นอนโค้ชเชื่อว่าคุณทำได้ค่ะ
ไปแล้วนะพี่มิงจ๋าพี่ปูจ๋าคุณนัตตี้ไปแล้ว คุณธิดายาภาเดี๋ยวบายบายแบบนางงามก่อน อ่ะขอบคุณน้องหญิงยุ้ยจ้าขอบคุณพี่รัตดาวันจ้าขอบคุณน้องแอนนะลูกนะเราไม่บายแบบนางงามนางงามนางงามขอบคุณน้องก๊อฟนะลูกนะขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ติดตามโค้ดนะเลิฟยูทุกคนขอบคุณเพื่อนกุ้งด้วยนะคะนั่งรอกันอยู่ตรงนี้ขอบคุณน้องหมูนะขอบคุณทุกคนเลยเลิฟยูบายบายแบบนางงามก่อน ไปแล้วบาย